สิเฮ็ดซีนแห้งบัดนี้ซื้อซีนมาต้นหนึ่งบักใหญ่เติบนี่ตัดครึ่งซอยตอนใหญ่ๆว่าซั่นซะซอยทั้งโขกแล้วมันจริงๆกันพ่อยบดไปกินเราตากแล้วมันก็ยุบหดเข่านะตอนใหญ่ไปสิรถนี่เห็นป่ะนี่ตอนใหญ่เนาะนี่นะโอเคนะแล้วเครื่องนึงนะนี่บนนี้ตัวนี้ตอนใหญ่ๆทำเคยนี่กินตอนเดียวอิ่มเลยเล่นกีตาร์เด้อกินตอนเดียวอิ่มเลยลุงเศษซีนแห้งให้กินนี่โอ้ยพุ่นน่ะตอนพวกใหญ่เลยนึ่งข้าวพร้อมเนาะพุ่นน่ะโอ้ตอนใหญ่ซีนแห้งลาวซาวผมมาทอดแล้วนี่ซีนก็สิมันโลนึงนี่แหละถ้าจืดตอนนี้ค่อยสิปรุงบ่นี่เอาฮันนี่เนาะน้ำผึ้งใส่น้อยนึงหอมฆ่าแบคทีเรียเกลือนี่โอเคปลาเค็มแตงนัวใส่ลายแซ่บลายเขานะโบราณก็ได้น้ำตาลบวกหนึ่งgarlic powder นี่เห็นบ่ garlic powder white pepper perfect มันได้กันคั้นแล้วก็ไปตากโอ้หมักพริกไทยเข้าได้คั้นแล้วก็ตากเขาตากเส้นเต่าก่อนมือล้างดีแล้วเนาะเห็นบ่นี่โอ้ยปลากำงามเอามาอ่านถ่ายจะมันมาเข้ากันจักน้อย5 นาทีตากเลยมือได้กินโลกพวกเจ้า peace ล้างมือก่อนบ่นี่